อแนะนำเป็นรุ่น Keychron K10 Max เลยนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดขนาด 100% แล้วก็มีนัมแพดด้วยก็เหมาะสำหรับการใช้ทำงานมากๆรวมถึงอีกฟีเจอร์หนึ่งของเขาก็คือเรื่องของ Silent Switch ครับ Silent Switch เนี่ยทำให้เวลาเรากดไปเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยรับรองว่าใช้ตัวนี้นะครับคนข้างๆไม่รำคาญแน่นอนครับ